ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนครับคุณปวี น้ำตกพริ้ว แวะมา ตอนนี้เราเลือกโปรเจกต์เลือกแท็กด้วยกันนะครับกับลงชันนะ